อยากให้พูดถึงข้อดีของแต่ละคนละกันเพราะเรารู้ว่าโดยธรรมชาติมนุษย์มันไม่มีใครพูดถึงข้อดีของตัวเองอะไรอย่างนี้มันจะเขิน ได้ อา ค่ะ จจะไม่ใช่กับ BNK48 อ้าวเหรอ ความมั่นหน้าสูงมากค่ะ ให้ปันพูดถึงเชอปาง อืมไม่โอ้โหคิดข้อดีไม่ออกเลยพอหันมายิ้มอย่างเงี้ยตอนแรกเกือบหลุดมาแล้วนะก็พี่เชอร์เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ แบบสามารถที่จะจัดการคนหลาย ๆ คนได้ ไม่ใช่ไปจัดการแบบตบกันแต่ว่าหมายถึงแบบหมายถึงแบบเป็นคนที่สามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบแบบสามารถมองภาพรวมขาดแบบว่าแบบฉันควรจะทำอะไรต่อหรืออะไรอย่า ก็ งเงี้ยค่ะ สมควรในการเป็นกัปตันแล้วค่ะ ใช่ค่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือสวยค่ะแค่นั้น ขอบคุณค่ะอุ๊ยนานๆทีปันจะชม มีกล้องไงพี่หลังกล้องหนูก็ไม่ชมพี่หรอก แล้วเชอปาง ค่ะ ให้ชมพูดถึงข้อดีของออน อ้อนนะคะอ้อนเป็นคนที่เล่นค่ะ เป็นคนเฮฮาหลาๆแล้วก็มีสกิล MC ดีมาก เพราะฉะนั้นอยู่ในสถานการณ์อะไรก็จะสามารถพึ่งพาออนได้เสมอค่ะ โอ้โห น้ำตาจะไหล อย่างตอนนี้ถ้าพี่แบบหัวใจจะวายไปก็ให้มาเป็นพิธีกรต่อได้ ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลย โอเค ค่ะ ลุกเลยค่ะ โอ้ไม่ใช่ โอ้ย พี่ออนเนี่ยเดี๋ยวเขาในรายการเนี้ยเขาจะตัดหน้าพี่ออนออกหมดเลยอะพี่ อ๋อแบบเบอร์ไว้ใช่ไหมเหลือแค่2 คนนี้ก็จะเบอร์คนนี้ เค ไว้ ยดู Workpoint ใช่ปะเคยดูอยู่แล้ว พิธีกรรายการอะไรที่อยากทำที่สุด ปริศนาฟ้าแลบค่ะถ้าหนูคือหนูกลัวว่าถ้าหนูตอบไปอ่ะจะโดนเด้งทันที แล้วทำไมถึงอยากไปปริศนาฟ้าแลบ ก็มันแบบดูแบบต้องมันเหมือนมีอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันใช่ไหมคะแล้วกำลังจะเข้าไปอ่ะมันเลยอินเพราะหนูทำการบ้านมาเยอะ บอก เดี๋ยวเขาถามว่าอยากเป็นพิธีกรราย นั่น การ แหละ อะไร ก็เลยเป็นรายการนั้นไงพี่เพราะหนูทำ อ่า การบ้านมาเยอะ อ๋อ ว่าต้องมีการชี้ยังไงเล่นหลักจิตวิทยายังไงโอ้โหดูจริงจังใช่ไหม โมค่ะ ให้ออนพูดถึงปัน ปันเป็นเด็กที่โตกว่าวัยค่ะ คือปันที่เห็นอย่างนี้นะคะเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากเลยก็เหมือนแบบ คือถ้าหนูอายุเท่าปันเนี่ยก็คงยังคิดไม่ได้เท่าปัน ใช่ก็คือปันเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากเลยก็สามารถพึ่งพาได้ ขาดอย่างเดียวคือประสบการณ์ค่ะ ใช่ก็คงเดี๋ยวสักอายุเราเขาก็จะมีประสบการณ์ที่มากกว่าเราแล้วแหละพี่ อันนั้นแหละค่ะ วันนี้นี่คือมาอัดปริศนาฟ้าแลบ ใช่ค่ะ ทำกันบ้านกันมาปะ ไม่ทำค่ะ คุณเชอ คุณเชอ คุณออนทำเหรอ ทำค่ะหนูโหลดแอปมา เล่นแล้ว เช่นอะไรมั่งมันมีอะไร มันมี คำ แอปปริศนาฟ้าแลบใช่ไหมคะ เหมือนแบบให้เราอ่านแล้วก็ตอบมีระยะเวลาที่จำกัด ก็หนูก็ลองเล่นแล้วนะคะ ก็พิสูจน์ความเป็นโปรเฟชชั่นอลของ BNK48 มาก ได้ประมาณ 3 ค่ะ 3 เต็ม 10 3 เต็ม 10 มี แล้ว คำถามไหนไหมาที่จำได้ที่ตอบได้หรือที่ตอบไม่ได้อะไรอย่างงี้ มันเทศสรุปใครเทศ มันเทศสรุปใครเทศ ก็ไม่มีใครเทศ ใช่แล้วตอบใครเทศตอบมันนะ ความโปรเฟชชั่นอลของหนูดูรายการนี้อยู่แล้วค่ะ ใช่ ไม่ได้ติดตามแบบดูทุกอาทิตย์นะคะ แต่ว่าดูเคยดูแบบคลิปที่แบบเป็น of the year อะไรอย่างนั้นค่ะ หรือว่าแบบเคยดูของพี่กันที่แบบกันถ้ากันมีกันและกันจะมีกันกี่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออะไรใช่ค่ะ ใน BNK นี่ใครที่น่าจะเก่งที่สุดเกมเนี้ยไม่มีใครรับไว้เป็นตัวเอง พี่หนูเพิ่งได้3มาพี่ยังจะชี้หนูอีกเหรอ ก็ตอนแรกที่ คาดหวังกับหนูใช่ไหม ใช่ เพราะว่าเชอเป็นคนไม่เก่งภาษา ภาษาไทย เลยค่ะ แล้วก็ตอนรู้ว่าต้องมาก็แบบเอาใครดีใช่ไหม พี่เชอร์ไว้ใจหนูเนี่ยจะทำให้ทีมชนะเอง ตะกี้เรายังชี้พี่อยู่เลย ไม่ต้องห่วงเรา3 คนจะอยู่อีกยาว แน่นอนค่ะไม่เรียกว่าที่บอกว่าไม่ทำการบ้านเพราะรู้ว่าทำมาก็ไม่น่าจะช่วยอะไรค่ะ ไม่คือมันก็จะมีคำถามที่เป็นสาระกับไร้สาระไงออนเชื่อว่าทีมงานน่าจะเลือกคำถามที่มีสาระกับพี่เชอร์ ซึ่งพี่เชอก็จะตอบอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะ ใช่เดานะเดาปรากฏ มีความ เจอ เดา ไร้สาระพี่มันเทศสรุปใครเทศอะ พี่ก็จะตอบไม่เทศไม่มีใครเทศนะจริง ๆ แล้วอะ ถ้าไม่หนูตอบมันเทศอะ ก็เพราะหนูไปแยกคำว่ามันกับเทศอะ เนี่ยเดี๋ยว การรับกันเกิดขึ้นแล้วครับ นี่แหละครับ BNK48 มาที่กัปตันเชอบ้าง ค่ะ เชอปางเนี่ยก็คือไปที่ไหนเขาก็สัมภาษณ์ถึงความเป็นกัปตันมาตลอดแล้ว ใช่ แต่สมมติว่าวันเนี้ยเชอปางเป็นเมมเบอร์ที่ได้รับความนิยมน้อยสุด สมมติเขาเพิ่งประกาศ ค่ะ B3 ไปแล้วตัวเองไม่ติดอย่างเงี้ อื ย ม ตัวเองจะทำอะไร ห้ามตอบว่าหนูก็จะพยายาม เพราะมันเป็นคำตอบที่แบบแอบ ทุกคนอันนี้ใช่ไหม เธอ ก็ ทำอะไร เรียกว่าได้ว่าเชอคงจะทำซ้อมเต้นซ้อมร้องของตัวเองไปเรื่อยๆต่อไปก็คงยังคงอัพโซเชียลยังทำกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในขอบเขตตัวเองทำได้ต่อไปเรื่อยๆ ในการพัฒนาตัวเอง รวมถึงการเรียนแล้วก็การทำโปรเจกต์
ของตัวเองในมหาลัยค่ะ ง่ายๆคือเหมือนเดิม ใช่ค่ะ เหมือนเดิม ถึงเป็นกัปตันก็เหมือนเดิมอะ มันมีปัจจัยอื่นไหมการแบบเข้ากับเพื่อนการวางตัวอะไรพวกเนี้ยที่แบบเชอคิดว่าเหมือนแบบอยากแนะนำตัวเอง จริงๆแล้วอยากแนะนำตัวเองว่าให้ผ่อนคลายกว่านี้ ผ่อนผันอะไรกับหลายๆอย่าง ใช่ มากกว่านี้เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นคนสตริกแล้วก็ติดอยากทำให้มันดีที่สุดมากๆ จนบางทีอาจจะไปกดดันคนอื่นโดยไม่รู้ตัว พี่ก็รู้สึกได้ว่าตอนนี้เชอก็ยังตึงๆอยู่นิดนึง งั้นมีคำถามหนึ่งที่หวังว่าจะทำให้ผ่อนคลายขึ้น หรือเกรงขึ้นเปล่าก็ไม่รู้ เชอปางค่ะ เชอปางได้อธิบายมิวสิกเรื่องตาหวานหรือยังครับ ผ่อนคลายนะครับ ยิ้มแก้มแตก เดี๋ยว อันนี้เป็นเรื่องที่ การเป็น ก็ไม่ รั ได้ กสี่เศร้ากันหรือเปล่า ถามว่าเราคิดอะไรมากหรือเปล่า ไม่ ไม่ได้คิดมากอะไรเลยค่ะ ก็คือเป็นอยู่ในวงกันอยู่แล้ว ก็แค่มี ใช่ โมเมนต์ไหนที่เราสนุกสนานเฮฮากับคนไหนได้บ้างเราก็คือเฮฮากับคนนั้นไป ใช่ค่ะ ด้วยความที่ว่าตาหวานกับบ้านกับเชอบ่อยเฉยๆเชอก็เลยจะรู้เรื่องตาหวานค่อนข้างเยอะ ก็คือไม่มีใครโกรธกันเลย ไม่ค่ะ พวกเรายังขำกันด้วยซ้ำว่าแบบกลายเป็นรักสี่เศร้ากันแล้ว คุณแม่ยังแซววายรักสี่เศร้า อะไรอย่างนี้ ใช่ มันน่าจะเป็นเรื่องสนุกของแฟนๆ มากกว่าเนาะ ใช่ค่ะ ฉันก็ไม่ได้ทำให้ใคร เดี๋ยวนะควงออนยังไงเราให้เป็นตาหวานต่อ เป็น นะ เป็นโมเมนต์เชื่อ ณตอนนี้ให้หนูออกไปจากการสัมภาษณ์นี้เลยไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นสามารถเป็นเชอร์ปันได้ คือหรื คือ อ เป็น เรา ออน ชิปกัน ปั ได้ตลอดค่ะ ใช่ อยาก โปโป้โปโป้เราก็มียูนิตนะ โปโป้ก็คือปั ปั น น ออน ออน PO ก็เลยเป็นโปโป้ ใช่ เกิดขึ้นมาจากตอน BNK48 Show ถ้าเมื่อใดที่หนูกับพี่ออนอยู่ด้วยกันจะชนะตลอด แล้วพอหยุดถ่ายไปปุ๊บ มาอีกรอบนึงแพ้เลย หมดกันตำนาน ศัพท์ในวงการเขาเรียกว่านะชิปใช่ปะ ใช่ค่ะแบบ เรือ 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 ก็คือเขาบอกเชอกับสิกก็เป็นเรือหลวง เรียกอย่างนั้นก็ได้ เหมือนอาจจะเป็นเรือสำเภาไททานิกหรือเปล่า ยิ่งใหญ่ะ เรียกว่ารู้จักกันมาก่อนแล้วเหมือนกับว่าเวลาไปออกงานด้วยกันก็เหมือนจะคู่กันอยู่บ่อยๆ เขาก็เลย ใช่ค่ะ นับกันไปว่าเป็นเรือหลวงเป็นเรือออฟฟิเชียล แล้วจริงไหมคะ ไม่จริงค่ะ อุ้ยเรือล่มเลย ไม่ก็น้องเป็นน้องสาวก็เหมือนออนเนี่ยเราจะชิปกันจริงจังขนาดนั้นไม่ก็ไม่ไง อะไรหรอ แต่ก็สนุกสนานก็เป็นน้องเป็น ใช่ พี่ ก็ เป็นน้อง พวกเราก็ น แฮปปี้ ทุ นะคะ อืม แต่ของปันนี่ได้ข่าวว่าก็เคมีได้กับหลายคนมากใช่ปะคืออันนี้คือแฟนคลับกระซิบมาบอกเคมีได้มาก ปันเป็นคนเข้ากับทุกคนได้ค่ะ ก็อย่างที่บอก ก็อย่างที่บอกก็เป็นปันเป็นกัปตันที่ดี เมื่อกี้คุยนอกรอบปันบอกว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มเดาบุคลิกของแฟนคลับของตัวเองออก ใช่ปะ ใช่ บางที ลอง ใช่ นึก มัน ภาพ จะเป็น ลองอธิบายหน่อยอย่างของปันนี่เป็นยังไงแฟนคลับปันจะเป็นลักษณะ คือเหมือนมีเคยครั้งหนึ่งว่าแบบเจอคนนี้แบบแล้วก็จะเดาโง่เฮงว่าคนนี้โอชิใคร คือมันจะดูออกว่าคนนี้จะโอชิใครสมมติของอันที่หนูเดาของพี่เชอร์ส่วนมากจะเป็นถ้าสมมติจะเป็นผู้หญิงจะสูงอายุเล็กน้อยจะแบบไปทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะส่วนของหนูจะเป็นเด็กๆ ผู้หญิงเด็ก ๆ หรือไม่ก็ผู้หญิงที่มาโอชิหนูจะน่ารักเผลอๆสวยกว่าหนูด้วย ก็เป็นผู้ชายจะเป็นแบบมีทั้งผอมๆขี้อายเราจากเวลาเขามาเขียนคอมเมนต์รูปหรือไม่ก็แบบจะเป็นผู้ชายที่แบบใส่แว่นหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราก็บอกเขาไปอย่างนั้นเหมือนกันว่ามันน่าจะแบบเขาดูแมนไงคนที่ชอบเขาก็จะแบบพิกคุหน่อยมุ้งมิ้งหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ปะของเชอปางอะ ของเชอร์ พี่เชอร์ มันคน มีหลากหลาย หลากหลาย มีทั้งเด็ก มีทั้งเด็กที่เห็นพี่เชอร์เป็นไอดอล มีทั้งผู้ใหญ่ที่ อืม เอาใจช่วย มีทั้งคนรุ่นกันเดียวกันเองที่ก็เอาเหมือนเอาเชอร์เป็นแรงผลักดันให้เขาซึ่งบางทีส่วนใหญ่ ขนลุกเลยค่ะ ส่วนที่เคยเห็นนะคะก็จะแบบว่าเขาเอาเชอร์เป็นแรงผลักดันในการเรียนการอะไรพวกนี้การทำงานตามสู้ตามฝันการพยายามอะไรอย่างนี้ซึ่งเพราะฉะนั้นเชอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกจะค่อนข้างหลากหลายมากเลย หลากหลาย ของอ้อนนะครับ ของออนที่สังเกตจากงานจับมือใช่ไหมจะเป็นผู้ชายที่จะมีอายุหน่อยหรือว่าทำงานแล้วไว้ทำงานเนี่ยค่ะ ชอบสาวตลก ใช่ แต่เอาจริงพอแบบมาดูว่าแบบแฟนคลับแต่ละคนมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันไปคือมันพิสูจน์ได้ว่าวงเราคือมีความหลากหลายที่แบบสามารถ attract คนได้ มันคือเหตุที่แบบในงานที่ถ่าย MV มีทั้งที่เด็กจนไปถึงผู้สูงอายุเลยอะค่ะหนูก็เลยรู้สึกดีใจในจุดนี้เหมือนกัน ก็หลุดจากหลุมนี้ก็ไปตกอีกหลุมหนึ่ง อะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ที่เขาก็มีผู้หญิงนะ คือของหนูจะเป็นเลนส์ผู้หญิงสวย คือสวยจริงแบบโอ้สวยมากเขาไม่หรอกโอ้สวยกว่าก็จะมีโมเมนต์ที่แบบ ใช่ ไม่หรอกพี่สวยกับหนูอีกค่ะ เป็นไอดอลมา1 ปีเนี่ยมีโมเมนต์ไหนที่จดจำได้มากที่สุดให้1 โมเมนต์สิ่งที่แบบไม่น่าเชื่อแล้วก็จดจำได้มากที่สุดใ
ให้กัปตันเชอปางตอบก่อนละกันครับ ระหว่างน้องๆคิด ของเชอคิดว่าจะเป็นตอนที่ถ่าย MV เพราะว่าเป็น MV ครั้งแรกของพวกเราไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาร่วมใน MV ของเราถึง 2,000 กว่าคน เพราะว่าโมเมนต์นั้นจำได้ว่าเป็นคนเดียวที่เดินออกไปแล้วอยู่ก็ร้องไห้เฉย เพราะประทับใจ ใช่ค่ะเพราะแบบในใจคิดคือแบบเฮ้ยเรามีคือด้วยความที่ว่าเรามีเพลงมาก่อนเรายังไม่มีโรงละครของตัวเองเราคือยังไม่มีอะไรเลย เราใหม่มาก เรายังไม่มีอะไรเลย เหมือนเราต่อเสาเข็มมีแค่เสาเข็ม ค่อยๆเสร็จแล้วแบบพอ MV อันแรกที่ของพวกเรามีแล้วอันแรก MV คืออย่างคือแบบเฮ้ยเรามี MV แล้วเราจะได้ถ่าย MV แล้ว อันที่สองคือเราถ่าย MV ร่วมกับคนอื่นด้วย ที่แบบเขาตั้งใจมาเพื่อพวกเรา เพื่อมาอยู่ใน MV กับพวกเรา แล้วก็เลยแบบตอนเดินออกไปได้ยินเสียงเฮคน มาก 2,000 คน ตกใจ ตอนนั้นคือโมเมนต์ที่แบบ เฮ้ยเราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้แล้วจริง ๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ แต่มันยังไปไกลได้กว่านี้อีกนะ เชื่อมันเป็นอย่างนั้นเช่นกัน ต้องเป็นยังไงงอ ของอ้อนล่ะ โมเมนต์ที่ประทับใจที่สุด 1 ปีที่ผ่านมา โหเยอะมากอะเรื่องไม่ถูกขอโมเมนต์จับมือได้ไหมคะ อืม เป็นครั้งแรกที่จับมือกับคนแปลกหน้าและ เยอะมาก แล้วรู้สึกดี มากใช่แล้วคือเหมือนคือทุกครั้งในงานจับมือคือออนต้องการน้ำตาไว้เพื่อไม่อยากให้เขาเห็นน้ำตาว่าแบบ โอ้โห เราซาบซึ้งกับเขาอะไรอย่าง ใช่ เงี้ยก็คือเหมือนเขามาให้กำลังใจหนู แล้วก็หนูก็ให้กำลังใจเขากลับไปคือเหมือนแบบ เราได้ทั้งคู่ แล้วคือเป็นครั้งแรกที่ได้รับกำลังใจเยอะมากที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมายันอายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นโมเมนต์ที่แบบชอบ ครับปันล่ะครับ 1 โมเมนต์ ของหนูคือน่าจะเป็นวันเดบิวต์ที่ออกมาเป็น first debut ของพวกเรา เพราะว่าเหมือนตอนแรกไอตอนเดบิวต์ Japan Expo อันนั้นคือเหมือนเราแค่ไปยืนว่าเราเป็น BNK48 นะ แล้วก็เริ่มเปิดใช้ Instagram Social ต่างๆ แต่ว่าเรายังไม่มีทั้งผลงานหรือแบบอะไรอื่นๆต่างๆ ที่ทำให้คนรู้จักเราแล้วเราก็ไม่ได้มีการพบหน้ากับแฟนคลับหลังจากวันนั้นจนมาถึงวันที่เดบิวต์ที่เราได้ขึ้นมายืนบนเวทีใส่ชุดเซมแล้วตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้จริง ๆ ว่าวงเราจะแบบมาถึงขั้นนั้นในตอนนั้นนะคะสำหรับหนูแล้วคือออกไปแบบว้าวคนเยอะมากแล้วคือมันเกินความคาดหมายของเรา แล้วมันก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเราด้วยหนูก็เลยประทับใจตรงนั้นมาก พี่นึกสภาพอย่างหนึ่งว่าคืออันนี้เป็นโมเมนต์ประทับใจใช่ปะแต่ว่ามันมีความรู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกแบบสงสารแฟนคลับไหมสมมติว่าเขามาจับมือเราได้10 วินาทีแล้วแบบเขาโดนกาดลาก จริงคืออย่างเมื่อวานที่งานแฟนมีตใช่ไหมคะอย่างตอนที่เรากำลังให้โปสเตอร์ แล้วเหมือนเขาก็เหมือนแบบคือกำลังรับแล้วก็กำลังจะพูดแล้วก็เหมือนโดนลากไปเลยแบบหนูก็เฮ้ยพี่เบาๆจริงแบบพี่เบาๆใจเย็นมือ แต่คือไม่ไปว่าเขาก็ไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของเขาค่ะทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุดนะคะมันก็เลยเป็นอย่างนี้ เราก็เปลี่ยนไปว่าเราก็ไม่พูดเยอะ ใช่ เราก็ไม่พูดเลยดีกว่าก็แค่แบบขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ค ค ริ ริ ส ส ต์ ต์ มา มา ส สแค่นั้น แล้วก็ปล่อย ดีว่าเพราะว่าจะได้แบบ ใช้ภาษามือเอาตอนนั้น จะได้แบบโอเคทั้ง3ฝ่ายเรา ใช่ เขากาด ทั้ง 3 คนยังสนุกกับการอยู่ใน BNK อยู่ สนุกอ่ะ เต็ม 10 ให้เท่าไหร่ตอนนี้ ก็ให้10 ก็10นะคะ ไม่มีอะไรที่ไม่ชอบ ก็มีนะ ก็มีมันในแต่ละ แต่ ส มัน ถานการณ์ก็มีแต่ภาพรวมมันก็คือก็10 ก็ยังดีอยู่ ครับ ไม่ได้เชียร์ให้แกรดครับ ไม่คือ ได้ ก็ แกร แฮ ด ปปี้ที่ยังอยู่จุดนี้ยังพวกคือเอาจริงคือพวกเรารัก BNK มากค่ะเพราะว่าเราเริ่มจากอะไรที่มันแบบ ศูนย์จริง ศูนย์จริง ๆ ค่ะ ไม่รู้ว่าแฟนคลับมีจำนวนเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะต้องมีอะไรมากขนาดไหน ๆ ห ต้ รือ อง มี ว่า เพลงเท่าไหร่ ใช่ ต้อง หรื ร้ อ อง ว่า เต้นยังไง ใช่จะเสี่ยงมาก เพราะว่าในวงการเพลงไทยการที่จะ พว กำ ก เนิ เรา ด เป็นอะไรใหม่มาก บริษัทก็ใหม่เราไม่ได้อยู่ในค่ายใหญ่คือเสี่ยงมากจากหลังจากที่เซ็นไปแล้ว ใช่ อยู่ในความเสี่ยง 50-50 เลยค่ะว่าจะล่มหรือว่าจะรุ่ง ซึ่งก็ยังคงเสี่ยงต่อไปเรื่อยๆในทุกๆวัน ก็สู้ต่อไป ใช่ค่ะ เชือปรางเป็นกัปตันคือบทบาทของเชือปรางเนี่ยมีความซับซ้อนมากเพราะว่า ใช่ เป็นกัปตัน แต่ในทางหนึ่งพูดตามความเป็นจริง พวกคุณก็ต้องแข่งขันกัน ใช่ อ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะมันจะมีเซมบัสเซอร์ด้วยเดี๋ยวรุ่นใหม่ก็จะเข้ามา อ๋อ ความรู้สึก ใช่ มันเป็นยังไงครับเชือปรางที่แบบ วินาทีนี้คุณต้องแนะนำน้อง แต่บางวินาทีคือคุณก็ต้องแข่งขันกับคนอื่น วินาทีที่ต้องแนะนำน้องแต่บางทีก็ต้องแข่งขันกับคนอื่น เรียกว่าเราแล้วแต่โชคชะตาค่ะ เรารู้แค่ว่าเราเข้ามาจุดนี้เพื่อที่จะแชร์เพื่อที่จะให้ที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้าง ก็คือเป็นความรู้สึกที่ว่าเราหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาในวงการบันเทิงหรืออะไรขนาดนั้นเพราะเต้นไม่เป็นร้องไม่เป็นความฝันตัวเองก็คืออยากแบบทำงานวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือที่ก็คือแค่ชอบ AKB48 เสร็จแล้วก็พอรู้ว่ามีที่ไทยเชยก็เลยแบบเฮ้ยอยากสนับสนุนไอ้โปรเจกต์คอนเซปต์ของการเป็น48 Group เนี่ยให้เกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะเชยคิดว่ามันเป็นอะไรที่ ใหม่ ไม่ใช่เรียกว่าใหม่ด้วยในเมืองไทย ใหม่ในเมืองไทย แล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ เป็นคอนเซปต์ที่สามารถ มันเป็นไอดอลอย่าง มันเป็นความพยายามเป็นคือเชอชอบที่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วเชอก็เห็นว่าเห็นคนคนหนึ่งที่เราชื่นชอบเติบโตได้เชียร์เขาได้เห็นเขาเดินไปในเส้นทางของตัวเองมันมีความสุขมันตื้นตันบางอย่างเกิดขึ้นแล้วอยากให้สิ่งนี้เกิดที่ประเทศไทย แล้วก็เหมือนมันเป็นสถาบันที่คนข้างนอกหรือรุ่นถัดไปจะมองเข้ามาแล้วแบบฉันอยากมาทำตรงนี้ ฉันอยากพัฒนา ฉันอยากอยู่ตรงนี้บ้าง อยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นบ้าง แล้วน้องๆให้กำลังใจพี่เชอบ้างปะ เยอะแยะค่ะ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศในทีมมันมีคือเนี่ยมันเป็นความแข่งขันมันเป็นมิตรภาพ ความรักกัน อยากให้เล่าให้เห็นภาพหน่อยคนข้างนอกเขาไม่รู้ว่ามันความสับสนของอารมณ์มันมีหรือเปล่า นี่ หรือยังไง ค่ะ มีค่ะมีทุ บาก ง ครั้ง อันนี้ต้องเล่าบอกว่ามิวสิกมีครั้งหนึ่งมิวสิกเคยเดินมาหาเราว่าหนูเกลียดพี่เชอร์แล้วก็แบบแต่หนูก็ชอบพี่เชอร์แต่หนูก็รักพี่เชอร์แต่หนูก็เกลียดพี่ในเวลาเดียวกัน เพราะพี่ก็คือมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะบางทีก็เราก็อิจฉากันบ้างเพราะแบบแต่ละคนบางคนได้งาน บางคนไม่ได้งานบางคนทำ บางคนได้ออกทำไมได้ออกงานนี้อยากออกงานนี้มากเลย มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราก็อิจฉาแต่เราก็สนับสนุนเขาแปลก มันก็เหมือนเพลงโชนิจิอะ ใช่ ที่เป็นซิงเกิลที่ พลงใหม่ 3 ที่มันมีท่อนหนึงคือแบบ เรา rival อะไรสักอย่าง เราเป็นเพื่อนกันแต่เรา แต่เรา ก็ ก็ เป็ เป็น น คู่ คู่ แข่ แข่ ง ง กั กัน นเสมอ เรียกว่าเราแข่งกันเติบโต ใช่ เราหวังดีในกันและกัน แต่เราก็อยากเป็นแรงผลักดันให้แต่ละคนขึ้นมา ดีมากครับ พวกคุณก็จะเก่งขึ้นสวยขึ้น แล้วก็พวกผมก็จะเสียเงินมากขึ้น ตามนั้นค่ะ เชอปางตอนนี้ก็คนบอกว่าโอ้โหชื่อเสียงเชอปางเนี่ยมันแบบ คือแกรดก็มีงานในวงการบันเทิงอ่ะ โอ้ถึงขั้นนั้นแล้วเหรอยังมั้ง คิดยังไง ถึงครับพี่เชอ คนพูดอย่างนี้ เรียกว่าเชอโชคดีละกันค่ะเชอคิดว่าเป็นความโชคดีมากกว่าที่เขาเพราะว่าถ้าไม่ใช่48 Group หรือเป็น BNK48 เชอไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถออกมาใน ทุกคน ด้า มันเหมือน ทุกค BNK48 เป็นทำให้เราเป็น เราเป็น สิ่งที่เรา ได้ ทำคนถึงสามารถสัมผัสได้ ถ้าสมมติหนูไม่ใช่ BNK48 แล้วหนูโพสต์แบบที่หนูโพสต์ทุกวันนี้ คนก็ยังไม่มีใครรู้อยู่ดีว่าหนูเป็นคนยังไง หรือแบบหนูเป็นอะไร คือการที่มี BNK48 ทำให้เราสามารถ expose ความเป็นตัวเอง แล้วก็ทำให้แบบทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้คนได้ เรามีเรียกว่าไงกำลังของตัวเอง กำลัง มากขึ้น ใช่ อืมเพราะว่าแล้วก็บวกกับความโชคดีของเชอด้วยอะไรหลายๆอย่าง อาจจะเขาชอบเชออะไรตรงนั้นแล้วก็มอบโอกาสให้เชอก็ยินดีที่จะรับแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุด รวมถึงแบ่งปันโอกาสให้กับน้องๆคนอื่นต่อไปด้วยค่ะ ครับ ถึงตอนนี้นี่สมมุติว่ามองตัวเองอีก 10 ปีข้างหน้าไม่ได้อยู่ในวงแล้วยังคงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ ใช่ นะ ค่ะ หรือว่ามีนักวิทยาศาสตร์ไทยที่พี่นึกออกก็อย่างเช่นอาจารย์เจษดาดรกฤษณาไกรศิลป์อะไรอย่างนี้อยากเป็นประมาณไหนหรืออยากแบบมีนักวิทยาศาสตร์ เรียกว่าเชออยากเป็นคนที่เป็นกระบอกเสียงให้กับฝั่งของการเป็นนักวิทยาศาสตร์มากขึ้น เพราะเรียกว่าประเทศไทยเรายังขาดงานด้านนี้เยอะ และยังพัฒนาด้านนี้ได้ไม่ไกลเท่าประเทศอื่นทำให้เรายังคงล่าช้าอันนี้เป็นสิ่งที่เชอยอมรับ ครับ กับประเทศเราแล้วก็คิดว่าถ้าเชอสามารถทำตรงนี้ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วย แล้วก็สามารถพูดเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือชักจูงคนให้เข้ามาสนใจวิทยาศาสตร์ได้มากขึ้น มันก็คงเป็นประโยชน์มากกว่าการที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เฉยๆค่ะแค่นั้นเองนั่นคือ simple ที่สุดที่เชอคิด เป็นกระบอกเสียงให้คนลุกเลยนะคะ สัมภาษณ์เฮฮามากค่อยๆเครียดลงเลย เชอปางตาม AKB มาอยู่แล้วใช่ปะ ใช่ค่ะ อยากมีเส้นทางแบบเมมเบอร์คนไหน ไม่ได้อยากมีเส้นทางแบบใครเลย เรียกว่าเอาเขาเป็นไอดอลแล้วก็มองเห็นเส้นทางของเขาเอง แต่ถ้าใครที่ชื่นชอบคือยามาโมโตะซายากะซังนั่นคืออันดับหนึ่งจะมีอันดับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลองมาอีกเทียบเลยค่ะ ในนั้น ที่เชิญ มี มา ปัน BNK48 ไหมคะ หนูก็เป็นสมาชิก48 Group นะ ไม่ฉันไม่สามารถเองอย่าไปทางใครได้ ขออภัยด้วย กลับมาเรื่อง BNK ค่ะ กับตัน ค่ะ ปัน ตัด โอ้ ปัน โห กับตันปัน กับปันหรือเปล่า เหมือนกับปะอะ กับปะ กับปันที่อยู่ในท่อ อะไรที่ทำให้ตัวเองเป็นกัปตันทีม B3 เอาจริงตอนที่ประกาศว่าเป็นหนูยังรู้สึกแบบมันจริงเหรอ เพราะว่า
เหมือนหนูแค่ทำปกติของหนูก็คือแบบสอนท่าเต้นหรือว่าแบบช่วยอะไรอย่างงี้ที่พอจะช่วยได้อยู่แล้ว แต่ว่าตั้งแต่เข้าวงมาหนูไม่คิดว่าโพสิชันหนูจะได้ไปถึงกัปตันทีมอะค่ะก็แค่คิดว่าเป็นแค่หนึ่งในเมมเบอร์หรือไม่ก็เป็นเซมบัตสึอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาได้เป็นกัปตันก็รู้สึกว้าวอะไรเงี้ยค่ะแล้วส่วนที่คิดว่าทำให้เขาเลือกก็อาจจะเพราะว่าเหมือนในเทเตอร์มันจะต้องเต้นเยอะใช่ไหมคะแล้วหนูด้วยความที่เคยเต้นมาก่อน แล้วก็อาจจะมีประสบการณ์ด้านการเต้นมามากกว่าคนอื่น หรือว่ามีความแบบสามารถช่วยคนอื่นในเรื่องท่าเต้นได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนมากตอนที่ซ้อมเวลาเมมเบอร์มีปัญหาอะไรเขาจะปั้นสอนท่าเต้นหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเต้นนะ แต่เป็นแบบแม้แต่ลงรูปแคปชั่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบปัน ปัน ช่วยเขียนแคปชั่น ใช่ คือที่จริงปันเป็นคนที่พึ่งพาได้มากในวงค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้ามีคำถามอะไรเงี้ยก็จะมาถามปันอย่างออนก็เคยถามปันอะไรเงี้ย ใช่ เหมือนแบบเมคอัพวันนี้ดีไหมอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องแบบดีเทลเล็กๆ ซึ่งออนเห็นว่าผู้ใหญ่น่าจะเห็นที่แบบเมมเบอร์มาถามปันหรือว่าพี่เชยก็ตาม เพราะว่าบางทีปันก็จะถามเชอต่ออีกทีหนึง แล้วเชอก็จะถามคนอื่นไป ถามเป็ เรื่ น อยๆ ทอดๆมัน ใช่ มันคงเป็นแล้วแต่เรื่องแล้ว แล้ว แต่ แต่เรื่อง ไล แล้ว ฟ์ แต่ละ ส ส ไต ไต ล์ ล์ แต่ปานเป็นคนที่เป็นคนที่เต้นได้คมแล้วก็เก่งมาก ใช่ ด้วย ใช่ค่ะ ก็น่าจะเหมาะกับเทเตอร์ เรียกว่าเป็นคนดูดีเทลแล้วก็เพราะว่าเทเตอร์คือเป็นกัปตันทีมของบีทรีเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่คอยดูการแสดงทั้งหมดในเทเตอร์ว่าใครควรจะขึ้นตำแหน่งไหนใครควรจะเต้นยังไง แล้วก็รูปแบบทีมอยากจะให้เป็นแบบไหนซึ่งทุกอย่างจะกำหนดโดยปันและเป็นคนผู้ฝึกสอนน้องๆทั้งหมดเองค่ะผ่านคุณภาพความปันหรือเปล่าก็ตาม ก็ นั้น ประมาณนั้นค่ะ ถ้ามีรุ่น 2 รุ่น 3 มาก็จะต้องผ่านคุณภาพของปันนะคะ หนูโหดนะคะบอกไว้ก่อนเลย ดูโหด เดี๋ยวจะ จริ โด งๆ น อะ ปัน ขอตะมุตะมิหน่อยได้ไหมคะ ขอหนักๆเลยค่ะ เด็กคนนี้ตอบได้ ใช่ ปันเคยให้สัมภาษณ์กับเดอะสแตนดาร์ดว่าปันไม่เคยคิดจะมีความรักแบบหนุ่มสาวมาตลอด 17 ปีที่ผ่านมา เพราะเชื่อว่าสามารถเติมเต็มความรักจากคนอื่นๆ รอบตัวได้อยู่แล้ว อะไรคือเบื้องหลังความคิดของประโยคนี้ ก็แค่ไม่เคยเหมือนหนูไม่เคยรู้สึกว่าขาด อืม สัมพันธ์ที่จะมาเติมเต็มในโพสิชันแฟนอย่างนั้นค่ะ เพราะ เหมื มี อน พี่ชายอยู่แล้วค่ะ ก็มี เอาไม่ใช่ ก็มีพี่ชายมีพ่อแม่มีเพื่อน มีครูมีแบบอะไรแฟนคลับ ในตอนนี้ก็คือมีแฟนคลับด้วยหนูรู้สึกว่าหนูพอใจกับความรักที่หนูได้รับในตอนนี้แล้ว ตั้งแต่ 17 ปีมาหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าวันแต่ว่าในภายหน้ามันก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าในปัจจุบันนี้หนูก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากมีhello this is my fan มันยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากค่ะแต่ว่าเขาก็เคยถาม The Standard ก็ถามเหมือนกันว่าแบบเราอิจฉาไหมคนที่เพื่อนวัยเดียวกันที่เขามีหนูก็ตอบว่าไม่ค่ะเพราะหนูไม่ได้อยากได้ ไม่เป็นเขาเต็มเขาฟู เขามี อะไรที่ทำให้ปันเต็มก็คือครอบครัว ก็คือครอบครัวหรือแบบ เพื่อนฝูง เพื่อนแฟนคลับหรืออะไรต่างๆ หรือแบบเหมือนหนูรู้สึกว่าหนู อยู่ ไม่ คนเดียวดีกว่า ใช่หนูไม่ชอบ เข้าใจ ให้แบบ ฟีล ให้ใครมาแบบอย่างเงี้ย หาคนเข้าด้วยยังไม่เจอว่างั้น ปันสอบเทียบเข้ามหาวิทยาลัยตั้งแต่ม ค่ะ .2 ทำไมต้องทำขนาดนั้นนะครับลูก ใช่ค่ะข้ามหน้าข้ามตาพี่มากเลยค่ะ ปันอายุเท่าไหร่นะตอนนี้ 17 ค่ะ เรียนอยู่ ปี 2 ค่ะ อือฮึมหาวิทยาลัย จริงเหรอแต่ละคน ถามเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมอยากฟังสำเนียง no I'm shy How would you feel about being a captain of the team B3 is I'm glad that I got this position but I'm also feel like I'm afraid actually because like as I said before that I didn't think that I will be in this position so it's kind of like a sudden like You should know that situation you'll be no I just think like vice captain is okay yeah because I feel like I'm not old enough to make a decision this is what I feel ไม่แต่พี่โอเคนะ ใช่ please speak in English I don't understand Thai โอเค yeah ก็ได้ค่ะ ดูหน้า เชื่อปาง advice yes ปัน on being a good captain I'm not a good captain I cannot advise her like that for me จริง I ว่ะ feel like มาพี่ดี I want to be captain as good as Fisher but not I don't want to be captain like Fisher yeah I want to be Pan Captain. captain because like we have different style of managing stuff like Fisher will be kind of like she's old you know and she can like demand but for me I'm still like 17 to if we see in the age group of the BNK48 I'm still in Middle the
ว่า middle อ ก็ ยู่นะ ก็เด็ก It's ไม่ like เด็ก middle เลย อะไรเลย ๆเออ middle like middle ก็ on ได้ค่ะ for the middle young จริง yeah and like so in order if I get to like tell ชาลาลาย they may feel like ๆเอาจริงเดี๋ยวตอบแทนชาลาลายให้นะคะ I'm 23 and you're still 17 so I just want to be like the one who still be friend but just can give advice not like to demand them what to do or to like do no I didn't mean you demand them but like this is my style of doing it not like dictatorship but like just in the middle and then like friendly captain จริงแค่พอหนูก็คิดว่าถ้าเกิดมีแคปชั่นนะคะแบบพี่เชอร์คงเครียดไป ไม่ใช่พี่เชอร์ไม่ดีแต่เหมือนออนว่าพี่เชอร์ดูภาพรวมมาดีแล้ว แล้วก็หนูคิดว่าการที่มีกัปตันแบบปานอ่ะดีแล้ว แล้วก็ตอบ ใช่ ในความคิดชาลาลายให้นะ คือเหมือนตอนนั้น ก็เอายังไงชาลาลายเป็นกลุ่มแก๊งคนแก่ใช่ไหมคะที่ พูด ที่ ได้ อา เจ็บ ยุ ตัวเองมาก ที่จริงออนเกือบจะแบบน้องเล็กสุดในชาลาลายนะเนยคือเด็กสุดแล้วก็ลองมาหนู ก็แบบ 20 ขึ้นเนี่ยค่ะก็จะเป็นฟิลแบบชาลาลายก็ตอบกลับมาว่าค่อนข้างขี้เกียจที่จะ ที่อยากหรือว่าไม่ค่อยอยากจะรับตำแหน่งที่มันดูแบบยิ่งใหญ่มาก คือเป็นเมมเบอร์เซมัสึฉันโอเคแล้วนี่ค่ะที่ ฉันพอ ที่เขาฝาก ใจ มา แล้ว ใช่คือเหมือนเขาไม่ได้มีปัญหาการที่เด็กกว่าเป็นกัปตัน หรือเป็นเซนเตอร์หรือเป็นอะไรเขาโอเคในจุดเขาอยู่แล้ว เพราะเคยมีคนถามคำถามนี้มาเหมือนกันเป็นประเด็นพวกเราก็ถกกันให้ไปมันไม่ต้อง เอาไป พวกเราแก่แล้ว จริงคือขออยู่ทำหน้าที่ตัวเองเป็นคนแก่ เชื่อปางอยากภาษาอังกฤษสักคำถามไหม ไม่เป็นไรค่ะ what is your name ไม่ยังมีเชื้อปรางจบ จบนะคะ ออนห แต่ รือ น้ ปั อง ก่อน ๆ ดี ทุกคนก็ พี่ออนก่อนค่ะ หนูกลัว จะพูดอะไร น้องๆทุกคนก็จะมีทิศทางของตัวเองที่อยากจะไปอยู่สำหรับเชอจริงๆ แล้วถ้าเกิดอีก10 ปีข้างหน้ายังคงมีงานในวงการบันเทิงยังสามารถต่อยอดอะไรได้ต่อเชอก็ยังทำนะคะแต่แค่ว่าอาจจะทำควบคู่กันสองอย่างไปเพราะเชอเห็น แล้วพี่เชอตอน ได้เฮีย ตอนหน้าจะแบบโอ้ ดีกัน แต่มันก็ ยาย อีก เช ไกล อ เน เป็ อะ นยายเชอ พี่ก็ไม่รู้ว่าอีก2 เดือนที่แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะได้มาสัมภาษณ์3 คน ถึงต้องตื่นเต้นแล้วก็กินน้ำ จริงๆแล้วตื่นเต้น นี่ก็ไปแซวเขา ออน ค่ะ แฟนคลับบอกว่าออนเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้ใหญ่มาก เพราะว่าดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ 20 20 นึกภาพตัวเองอะตอนอายุ 35 นี่มันจะแบบเติบโตไปยังไง 35เลยค่ะ10 นี่ไงเป็นคำถามที่หนูมีอะไรบ้างเลย35 ตอนนั้นก็คงต้องดูแลตัวเองอะค่ะ อาจจะโทษนะเป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนอาจจะมีแต่ง 35 ยังไม่แต่งมันก็กะไรอยู่ปะโอ๊ยขอโทษค่ะดูแลสาระไปหน่อยค่ะก็คงแบบดูแลตัวเองครอบครัวตอนนั้นก็คง ได้ข่าวว่าอยากเปิดร้าน ใช่ เสื้อผ้า คือที่จริงหนูเรียนแฟชั่นใช่ไหมคะแล้วก็สนใจด้านแฟชั่นเป็นพิเศษตั้งแต่เด็กแล้ว หรือว่าเป็นเมคอัพก็คืออยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ สักอย่างหนึ่ง ใช่ โคดีเรคเตอร์กันไหมครับ เอ้ย อยากเหมือนกันค่ะ เดี๋ยว อันนี้มันสายเต้นไม่ใช่เหรอ เอ้ย ได้หมด มันได้หมดอันไหนๆพูดเรื่องแฟชั่นแล้ว ก็คือมีแฮชแท็กออนนิสตาลองเลือกมาสักรูปหนึ่งแล้วก็บอกหน่อยว่าไอการแต่งตัวของตัวเองเนี้ยทำไมถึงแต่งแบบนี้อธิบายให้แบบนึกออกปะในฐานะที่เราพูดว่าเรา อันนี้แล้วกันนะคะ ครับ นี่เป็นแบบ old fashion ค่ะ old fashion เป็นฟิลเราสามารถนำยุคประมาณ 90s หรือ 80s ที่จะมาแมทใน ชุดเรา ใช่เป็นนี่มันก็ออกแนวสตรีทด้วยนะคะ ครับ ต้องซูม ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ไปแปะที่หลัง ค่ะ ได้ ก็อย่างที่บอกเป็น old fashion แล้วก็อย่างตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ใส่วิกหน้ามา งานจับมือใช่ป่ะพี่เชอ จับมือ จำได้ ครั้งแรกเลย เอ้ยพี่ออน เรียกชื่อผิดอ่ะ อ๋อเขาขอโทษ จ้า จ้า ต่อเรียนกันตรงนี้แหละ ค่ะนั่นแหละ ต่อ ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ ไม่รู้มันก็เสริมให้เป็น old fashion คือเหมือน เอาจริงลักษณะนิสัยหนูจะค่อนข้างฟรีดอมมากอะ คุณต้องการอะไรคะ นี่ไงพอสัมภาษณ์ออนนี่ดูเฮฮาไม่มีความจริงจังแม้แต่นิดเดียวเลยอะ ขออภัยค่ะ ก็คือเหมือนเป็นแล้วแต่อารมณ์ว่าวันนั้นอยากจะแต่งตัวแนวไหน อย่างที่หนูชอบจะเป็นสตรีทแฟชั่นก็คือจะออกแนวแบบใช่แล้วก็เหมือนตอนที่หนูเรียนใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะบอกว่าหนูมีความมินิมอลริซึมนิดนึงมินิมอลริซึมก็คือน้อยแต่มากอะไรประมาณเนี้ย เรียบแต่โก้ ไฮแฟชั่น อย่างเช่นอันไหนขออีกรูปหนึ่งที่แบบเนี่ย เออ สะท้อนตัวตนความมินิมอลเดี๋ยวจิ้มให้ได้ แบ็คอันนี้ โอเค
มินิมอลอันนี้ก็ได้ค่ะ นี่ดูมินิมอลดีหนูก็ได้ถ่ายกับกำแพงฟิลโทนนี้มูดแอนโทนในการลงรูปใน IG ด้วย ครับ ค่ะเพราะหนูคิดว่าการลงรูปใน IG สวยๆ ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้หนูขายได้ พูดตรงมากค่ะ ขอโทษคือมันก็เหมือนเป็นการตลาดก็คือเหมือน ถ้าลงรูปแฟชั่นเยอะๆ หรือว่าแนวโพสต์หรือคอมโพสที่ดีมูดแอนโทนที่ไปใน แนวแฟชั่น ใช่ มันก็จะเป็น target กลุ่มนี้อะค่ะ หนูก็ตกคนที่สายแฟชั่นเหมือนกันก็มี ชอบความสวยความงามก็จะมาถาม พี่ออนใช้อะไร หลังไมค์มาพี่ออนใช้อะไร แต่งตัวไงแต่ขอโทษตอบไม่ได้จริงๆค่ะแต่เห็นนะคะ แต่เห็นเราฟัง มีหลายคนค่ะที่สามารถแบบทำให้เป็นที่น่าสนใจผ่าน Instagram อย่างเช่นพี่แคนด้วยหรือว่า ไข่ พี่ไข่มุกก็เป็นครัวคุณไข่ ครัวคุณไข่ทำขนม Mobile ใช่ค่ะโมบายก็จะฮาราจู Harajuku กุอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนก็จะพยายาม ปูเป้ ทำแบบความเป็นตัวของตัวเองผ่าน Instagram ให้คนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผมอยากฝากไปบอกให้น้องกรณ์เขาเปลี่ยนกล้องแล้วก็มือถือ ไม่น้องก่อน เปลี่ยนแล้วนี่ ใช้นั่นแห มั ละ นไม่ชัดใช่ไหม มันเบลอมากเลยครับ มันเบลอ อาจจะถ่าย อาจ กล้ จะ อง เป็น ห แน น้าว ว่า ค่ะ กล้องหน้า อ๋อ พิกเซลมันน้อย ใช่ อย่างที่บอกถ่าย แสง กล้ น้อย หลั แสงน้อย ใช่ อ๋อพี่ก่อนเขาใช้แอปพลิเคชันถ่ายรูปที่มันจะเป็นกล้องฟิล์มกล้องฟิล์ม อ๋อเขาตั้งใจอะครับ ตั้งใจค่ะ ผมชอบออนอย่างหนึ่งออนเคยประกาศเลยว่าจะติดคามิเซเว่น โอ้คามิเซเว่นคือแบบท็อป ท็อปเซเว่น ท็อปก็คือมาจาก Top รุ่นพี่ AKB48 ที่เหมือน อืม ประมาณว่า เขานับกันที่เลขเจ็ด ใช่ แล้วก็เหมือนทุกการเลือกตั้งเขาจะติด เหมือน7 คนนี้จะติดแต่ว่าสลับโพสิชันไปมา แต่ว่า ใช่ ก็อยู่ในเขาก็จะเป็น เว้น เจ็ดคน ใช่ค่ะ ก็นั่นแหละ เรียกว่าคนที่มีชื่อเสียงที่สุด 7 คน ครับ ขนา ค่ะ ดกัน ออนก็จะพยายามต่อไปเพื่อให้ติดคอนเสิร์ต ครับที่บอกว่าชอบเพราะว่าเด็กไทยยุคพี่เนี่ยเกิดมาด้วยความที่ว่าความทะเยอทะยานมันเป็นสิ่งอันตราย ใช่ใช่ แต่ว่าออนประกาศเลยว่าอยากติด ไม่ คือหนูไม่ได้ดูมั่นหน้าขนาดนั้นนะพี่ เออ คือเหมือนเป็นฟิลคือบางทีการที่เราอยู่ในวงที่มีจำนวนคนเยอะ แล้วก็มีการแข่งขันสูง แล้วการที่เราไม่แสดงจุดยืนอะไรเลย มันจะเหมือนหลัก เราไม่มี ที่ลอย เป้า อยู่ใน หมาย ทะเลแบบ เหมือนแบบคุณก็แค่ติดเซมคุณก็แค่แบบคุณไม่มันดูเหมือนไม่มีคือเรามีความพยายามแต่ไม่แสดงออกมามันก็ดูไม่มีความหมายเหมือนกันนะคะอีกในอีกมุมหนึ่งก็คือคนนอกก็จะแบบทำไมเด็กคนนี้ไม่มีความพยายามอ่ะ ครับ เอาก็เด่นก็ดังเอาแล้วไงอ่ะคือคนภายนอกเขาก็จะมองหรือว่าผู้บริหารก็จะไม่เห็น คือการที่หนูประกาศขึ้นมา เพื่อที่หนูจะแสดงถึงจุดยืนของหนูที่อยู่ในวงค่ะมันคือหนูเชื่อว่าหลายคน ไม่ใช่แค่หนูคือทุกคนมีความทะเยอทะยานเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ใช่ คือหนูก็แค่แสดงจุดยืนว่าหนูแค่อยากติดคามิเซเว่นคือถึงไม่ติดก็ไม่เป็นไรแต่แค่แสดงจุดยืนแล้วก็แสดงตัวตนออกมา ครับ ว่าหนูอยาก ใช่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ในวงนี่คือก็คือความทะเยอทะยานนี่เป็นสิ่งที่ บางคนมีบางคนไม่มีค่ะ อืม ใช่ แต่ บา ว่าง คนไม่มีก็ไม่มีเลย ทุกคนคงมีแหละแต่ แต่ แค่ ว่า ว่าไม่ได้วอน หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมากกว่า อืม แต่หนูแค่แสดงออกมา ก็หนูก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ ที่จะโดนด่าหรือว่าแฟนคลับคนอื่นก็จะแบบทำไมออนแบบกล้าพูดทีโอ้ยชิดตัวเองคือมันก็มีค่ะก็มีเนกาทีฟมาให้หนูได้ยินบ้าง แต่หนูก็ไม่เป็นไรหนูก็ทำในจุดของหนูให้มันดีที่สุดเพื่อที่จะติดคามิเซเว่นให้ได้ ทำตามความตั้งใจของตัวเองค่ะ ใช่ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฉันก็ท ใช่แต่เราว่ามันก็คือความทะเยอทะยานมันไม่ใช่เรื่องนกาทีฟ ำใช่ เพราะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ใช่ค่ะแต่ทะเยอทะยานก็ อย่างมีลิมิต มีลิมิต เออ คือไม่ใช่ทะเยอทะยานฉันจะเป็นเซนเตอร์ฉันแบบ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็น อันนี้มันก็โหดไปนะคะ อันนั้นเห็นแก่ตัว ใช่คือมันจะมีความทะเยอทะยานกับเห็นแก่ตัว มันก็ดูเส้นบางๆ นิ กั ด น นึง ใช่ ก็เลือกขึ้นกับความคิดแล้ว mindset เราว่าเราจะเลือกไปในทางไหนที่มันดีแต่หนูคิดว่าผลบวกน่าจะดีกับเรามากกว่า แต่คือเราจะบอกว่าความทะเยอทะยานมันไม่ใช่เรื่องไม่ดี เพราะว่า ใช่ค่ะ พวกคุณเนี่ยไม่ได้แข่งกันเอง แต่ว่ามันมีวงอื่นๆด้วย ใช่ หมายถึงว่า JKT ใช่ค่ะ แล้วเราก็เป็นประเทศที่อยู่ในโลกใบนี้ ที่เราก็ ใช่ ควรจะทะเยอทะยานต่อไปได้เรื่อย ใช่ ค่ะ ๆ อันนี้ที่พูดใส่กล้องเฉยๆให้น้องๆเขาฟังว่า ที่เราบอกว่าเราชอบออนเพราะว่า ค่ะ มันเป็นความทะเยอทะยานที่ดีครับผ จ ม ริงๆ แล้ว BNK48 เราทะเยอทะยานมาก จริงค่ะ มีเป้าหมายสูงมาก ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย เราอยากไปถึงระดับเอเชียรวมถึงที่จริงแล้วได้คุยมา อาจจะ global ถ้าเป็น 48 Group จริง ๆ แล้วทางCEO ทางนู้นตั้งใจว่าอยากให้48 Group เป็นอะไรที่ระดับโลกค่ะ ครับ ใช่ค่ะ ฉะนั้นเราเป็นส่วนหนึ่ง อาจจะมียุโรปบ้าง ที่ก็จะพยายามก้าวไปให้ถึงตรงนั้นด้วยกันกับเขา เพราะฉะนั้นทุกอนูของมันก็ต้องผลักดันกันไปเรื่อย ใช่ค่ะ
แข่งขันกันเองรวมถึงแข่งขันกับภายนอกด้วย กับโฟเต้กรุ๊ปอื่นด้วย เดี๋ยวพี่จะไปซื้อนาฬิกาปลุกเพิ่ม พี่เป็นหนึ่งในอนูนั่นเอง ถ้ามีพรหนึ่งอย่างที่จะเปลี่ยนสังคมหรือว่าประเทศนี้เนี่ยให้ ประเทศเลยเหรอ ป คะ ระเทศชาติ สังคมก็ได้ เพราะว่าพี่เข้าใจว่าทุกวันนี้มันยากมากใช่ไหมตื่นเช้ารถติดไปซ้อมที่ญี่ปุ่นแม่งนั่งรถไฟจื๊บครึ่งชั่วโมงไปซ้อมได้เลย ของเราแม่งต้องขับรถ2 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ อะไรที่อยากจะแบบเพื่อให้เราไปสู่จุดหมายได้ไกลขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือสำหรับตัวเรา หรื ใช่ อ ไหมคะ สำหรับ เป็นคำ สำหรับ สำหรับ ตั ตัว ว เรา เรา นะเป็นสังคมเพื่อสำหรับตัวเรา สำหรับตัวเราเลย สังคมเพื่อสำหรับตัวเราอ่ะ มีเรื่องไซเบอร์บูลลี่ละกัน ใช่ค่ะ อย่างที่หนูเคยพูดในไลฟ์บูไปแล้ว คือการที่เราเป็นบุคคลสาธารณะ ไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องโดนด่าแบบสาธารณะ หรือว่าไม่ใช่แค่พวกเราจะโดนด่า หรือว่าเป็นคนกันเองเนี่ยแหละที่ในโลกโซเชียลคือเราสามารถเป็นนักเล่นคีย์บอร์ดได้หมด คือเราสามารถแสดงความคิดเห็น เราสามารถอะไรก็ได้ที่มันดูมี power ในโลกไซเบอร์อะค่ะ ในโลกโซเชียลคืออยาก คำพูดมีพลังของมันอยู่แล้ว ใช่ ไม่ คือ ว่า ไม่ จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ใช่พิมพ์คำมาอะสมมติเจอบ่อยอ้วนอะ แค่เนี้ย คือถือเป็นแค่ประโยคคำเดียว มันก็แบบคนที่เขาแบบเขาเฟลอยู่แล้วอะเขาก็อ่ะยิ่งเฟลหนักหรือเปล่าหรือว่าคนที่โดนบีบบังคับบางคนเป็นโรคซึมเศร้าคือบางคนยิ่งอยู่ในแบบอยู่ในจุดที่เขาแบบไม่สามารถมาพูดอะไรได้มากๆอย่างเงี้ยค่ะคือหนูว่าทุกคำพูดในโลกโซเชียลหรือว่า มันมี การเล่น ผลกระทบ โซเชียลของเราพฤติกรรมการเล่นการเสพการที่เราแชร์ข่าวปลอมคืออะไรก็ตามที่ในโลกโซเชียลคืออยากให้เปลี่ยนว่าเรามีสติในการที่จะแชร์จะโพสอะไรจะเมนจะพูดอะไรอยากให้เราเคารพกันในความเป็นมนุษย์มากขึ้นค่ะ ให้มองว่ามันคือการที่เราพูดต่อหน้าคนคนหนึ่งเช่นกันเหมือนปกติ ใช่เหมือนเราอยากเจอคำพูดแบบไหน เราก็ให้คำพูดแบบนั้นกับคนกับสิ่งที่เราอยากจะได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ ให้แคร์กันมากขึ้นค่ะ อันนี้คือออนเจอมากับตัวทำให้ออนชอบพูดแบบนี้ใช่ไหมวันนี้เขาถามว่าถึงตัวเองอยากให้เปลี่ยนเพื่อตัวเองด้วยนะ ใช่ คือเจอมากับตัวคืออย่างใช่เจอมากับตัวหนูก็เลยพูดประเด็นนี้ขึ้นมาค่ะ ดีเป็นประเด็นที่ดีครับ เชื่อปางล่ะ ของเชอคงเป็นเรื่องสามัญสำหรับทุกคน อืม ก็อยากเปลี่ยนผังเมืองค่ะ ผังเมือง ก็ตามนั้นจริงๆที่เคยตอบไปแล้วใน อืม ของอันหนึง เพราะว่าก็นั่นแหละค่ะรถเราก็ติดด้วยเหตุผลอะไรอาจจะไม่เชิงเปลี่ยนทั้งหมดแต่แค่แบบถ้าเปลี่ยนได้คืออยากเปลี่ยนให้มันมีการเดินทางที่เป็นสาธารณะมากขึ้นรถไฟมากขึ้น เหมือนให้ความสำคัญกับเส้นทางสาธารณะมากขึ้นใช่ไหม ใช่เพื่อ ลดปริมาณ คือเวลามันสำคัญกับพวกเราจริง อืม ๆไม่ใช่แค่ตัวเชอเองหรอกสำหรับทุกคนที่ทำงานทุกคนที่ไปไหนมาไหน ถ้าเราสามารถเซฟเวลาในการเดินทางได้มันดีไปหมด คือเอาจริงหนูเชื่อว่าเวลามีค่า เวลา ทุก มี น ค่าเวลามีค่ามากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเซฟได้ก็อยากให้เซฟค่ะ ครับโอเคครับ ออกจากห้องว่างดูจริงจังอันเนี้ย คือหนูรู้สึกว่าหนูยังแบบไม่สามารถมองขาดว่าสังคมตอนนี้เป็นยังไงในตัวหนูเอง ออกเหรอ ใช่เพราะว่าหนู ยังเด็ก ไม่ชอบดูข่าว หรืออะไรต่างๆ คือหนูก็ไม่ค่อยได้รู้แต่ว่า เรียกว่าไงดีเหมือนสิ่งที่อยากก็คือเหมือนที่พี่เคยพูดใช่ไหมคะว่าเด็กสมัยนี้จะรู้สึกว่าทะเยอทะยานเป็นเรื่องอันตราย ใช่หนูก็อยากให้ทุกคนแบบเหมือนที่มิวสิกเคยพูดในสัมภาษณ์หนึ่งว่าแค่เราลองมันก็โอเคแล้วเหมือนกันค่ะคืออย่างน้อยเรากล้าที่จะทะเยอทะยานเหมือนคือหนูก็เป็นคนที่ขี้กลัวแบบไม่กล้าทำอะไรเหมือนกัน เพราะว่ากลัวว่ามันจะผิดหรือกลัวว่าแบบมันจะออกมาไม่ดีหรืออย่างเงี้ยค่ะ กลัว กลัวคนอื่นจะมองยังไงด้วยใช่ไหม ค่ะแล้วก็กลัวอายตัวเองด้วยพอกลับมาดู ซึ่งพอหนูเข้ามาอยู่ใน BNK มันทำให้จุดเนี้ยมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่าแบบอย่างน้อยเราก็ได้ทำมันก็อย่างน้อยเราเป็นสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ย ก็ดีกว่าไม่ได้ทำ ใช่คนมันก็จะมองแบบอย่างน้อยก็เห็นความพยายามของเราหรือแบบเห็นสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะหนูก็อยากให้แบบเพื่อนหนูแบบหรือว่าแบบทุกคนที่ยังอายุน้อยอยู่ก็คือลอง อายุเยอะแล้วก็ได้นะ ค่ะก็คือทุกคนก็คือกล้าที่จะทำอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะมีอะไรมากขึ้น นอกจากกับการอยู่นิ่งๆ แล้วก็รอให้คนสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับผม ขอบคุณมาก ขอบคุณ รับ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ